นาทีมีคนตายจากโรคมะเร็งประมาณ18คนคนที่นั่งฟังพอดแคสต์เราอยู่1ใน4มีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็ง1ครั้งในชีวิตบางทีมะเร็งก็เลือกเราโง่เฮงแบบไหนทำให้เราเป็นผู้ถูกเลือกแจ็คพอตเป็นมะเร็งคะโง่เฮงแรกหน้าดำคล้ำเครียดอันที่2เนี่ยPM 2.5 ทำให้เกิดพวกการอักเสบต่างๆได้พลาสติกก็จะอยู่ในอากาศได้เหมือนกันเพราะมันเล็กมากถ้าเราเอาขวดพลาสติกที่มีน้ำนะไปวางกลางแจ้งสัก 4-6 ชั่วโมงตัวพลาสติกมันน่าจะเข้ามาในน้ำแล้วอันนั้นน่ะไม่ควรอย่างยิ่งเลยคนไข้หลายคนนะคะชอบไปถามหมอแชท AI ว่าป่วยแล้วเป็นอะไรรักษาแล้วเป็นยังไงเคยเจอคนไข้เขาว่าปวดเจ็บตรงกล้ามเนื้อตรงนี้ค่ะคนไข้เขาไปถามแชท AI เลยหมอ AI ก็เลยบอกว่าโอ๊ยหัวใจหรือเปล่าสุดท้ายแล้วคือกล้ามเนื้อคนไข้อักเสบถ้าเจาะลึกไปมากเดี๋ยว AI จะให้คำตอบว่าเป็นมะเร็งนะกินคลีนไม่ระวังเนี่ยก็อาจทำให้เป็นมะเร็งตับได้พวกธัญพืชอาจจะเก็บได้ไม่ดีและทำให้มีสารปนเปื้อนจากเชื้อราถ้าชีวิตนี้ไม่อยากเป็นมะเร็งเลยเราจะดูแลตัวเองยังไงถ้าสำหรับมะเร็งเลยนะที่ตอบว่าในแต่ละ EP หมอและทีมงานตั้งใจเตรียมข้อมูลรีเสิร์ชมากๆเพื่อให้เป็นประโยชน์สำหรับทุกคนโดยที่จะเชิญแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมาพูดคุยแลกเป็นประโยชน์พอเข้าไปดูหลังบ้านพบว่า 80% ของผู้ชมไม่ได้กดติดตามหรือกด subscribe ถ้าใครคิดว่าพอดแคสต์แนวนี้มีประโยชน์ช่วยกดติดตามและ subscribe เป็นกำลังใจให้หมอและทีมงาน create content แนวนี้ด้วยนะคะและเพื่อเป็นการขอบคุณถ้าเรามี subscriber ครบ 200,000 คนเมื่อไหร่ทางทีมงานจะแรนดอมเลือก3ผู้โชคดีให้ปรึกษาสุขภาพกับหมอถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศสามารถปรึกษาทางออนไลน์ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ Doctor's Talk Podcast ที่หมอและผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจะมาคุยประเด็นเรื่องสุขภาพต่างๆ This episode has English subtitle Please click on subtitle button อยู่กับหมอเอมมี่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ป้องกันทุกวันนี้นะคะเราพบเจอว่าคนเนี่ยเป็นโรคมะเร็งเยอะมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งลำไส้ที่พบเจอว่าคนเนี่ยอายุน้อยกว่า50ปีสามารถเป็นได้มากถึง2เท่าตัวนะคะหรือแม้ว่าจะเป็นมะเร็งเต้านมมะเร็งปอดก็พบเจอว่าเป็นอายุน้อยลงเรื่อยๆนะคะคราวนี้เราอาจจะสงสัยว่าบางคนเนี่ยดูแลสุขภาพดีมากๆเลยแต่ทำไมยังเกิดมะเร็งได้ดร.ทอล์กนะคะเราเคยทำ EP เกี่ยวกับโรคมะเร็งมาแล้วนะคะว่ามะเร็งเนี่ยต้นกำเนิดมาจากอะไรมะเร็งรักและชอบอะไรมะเร็งแตกต่างจากก้อนเนื้อยังไงนะคะถ้าเราสนใจเดี๋ยวหมอจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างค่ะและในวันนี้นะคะหมอก็อยากทำ EP เกี่ยวกับว่าเราจะป้องกันตัวเองจากโรคมะเร็งได้ยังไงให้มากขึ้นค่ะเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะรักษาสุขภาพดูแลตัวเองดีมากๆนะคะแต่ก็ยังเป็นโรคมะเร็งอยู่วันนี้หมอเลยได้เรียนเชิญนะคะพี่หมอมิวนะคะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคมะเร็งนะคะมาพูดคุยเพิ่มเติมว่าเราจะมีเคล็ดลับยังไงให้เราเนี่ยสามารถป้องกันตัวเองและห่างไกลจากโรคมะเร็งได้มากยิ่งขึ้นค่ะสวัสดีค่ะพี่หมอมิวสวัสดีค่ะแพทย์หญิงวรพรสินสุวรรณนะคะอายุรแพทย์ด้านมะเร็งที่ปัจจุบันหันมาสนใจดูแลผู้ป่วยมะเร็งแบบบูรณาการค่ะพี่มิวทราบไหมคะว่าในปี 2022 เนี่ยมีคนตายจากโรคมะเร็งประมาณ 9.7 ล้านคนรู้ไหมคะว่าทุกนาทีมีคนตายจากโรคมะเร็งประมาณ18คนแล้วก็เราคิดว่าถ้าเราเนี่ยไม่มีการปรับเปลี่ยนแปลงไปอย่างเงี้ยค่ะภายในปีนี้2025เนี่ยจะมีคนตายจากโรคมะเร็งประมาณถึง18ล้านคนเลยทีเดียวมันเป็นตัวเลขที่ไม่น่าแปลกใจที่ว่าอัตราการเกิดโรคมะเร็งแล้วก็อัตราการเสียชีวิตมันสูงขึ้นทุกปีเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันเราก็พบว่าปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งมันถูกค้นพบมากขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็เกิดขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะหมอมีทราบไหมคะว่า3ประเทศที่มีอัตราการเกิดโรคมะเร็งสูงที่สุดมีประเทศอะไรบ้างน่าจะเป็นพวกอเมริกาไหมคะก็ไม่ผิดนะเพราะว่าจริงๆในใจพี่ก็คือว่าเราคิดเป็นอัตราคือต่อประชากร100,000 คนต่อประชากรถ้าต่อประชากร100,000 คนเนี่ยกลับพบว่าโรคมะเร็งไปเกิดในกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างเช่นอันดับแรกก็จะเป็นออสเตรเลียนิวซีแลนด์แล้วก็อันดับที่3น่าจะประมาณเดนมาร์กหรือไอร์แลนด์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งสิ่งที่น่าสนใจมันจะเป็นเรื่องของว่ามะเร็งอะไรที่เราไปพบเจอเยอะหรืออัตราการเกิดโรคมะเร็งกลุ่มนั้นมันเยอะใน3ประเทศนี้ถ้าถามเอมี่ก็คิดว่าถ้าเป็นออสเตรเลียหรือนิวซีแลนด์ก็อาจจะเป็นพวกมะเร็งผิวหนังไหมคะเพราะแบบว่าประเทศเขาแบบโอโซนบรรยากาศอะไรต่างๆมันแบบค่อนข้างแบบน้อยมากแล้วมันจ้ามากก็เลยอาจจะทำให้แบบคนผิวขาวเป็นมะเร็งผิวหนังได้ง่ายอะไรอย่างนี้ไหมคะถูกต้องแล้วค่ะก็คือมะเร็งที่เราพบมากใน3ประเทศนี้ก็จะเป็นมะเร็งเต้านมมะเร็งผิวหนังแล้วก็มะเร็งลำไส้ซึ่งถ้าเราดูลงไปในรายละเอียดอย่างเงี้ยมะเร็งกลุ่มนี้ก็จะเกิดจากวิถีชีวิตของคนในประเทศนั้นมะเร็งเต้านมเนี่ยบางครั้งสัมพันธ์กับไขมันเซลล์ไขมันหรือน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะอย่างมะเร็งผิวหนังนี่ก็เป็นวิถีชีวิตของเขาเลยเขาชอบอาบแดดเขาชอบแบบตากแดดแล้วสีผิวของเขาอ่ะมันไม่มีเม็ดสีที่ป้องกันมะเร็งผิวหนังได้ใช่ไหมส่วนมะเร็งลำไส้เนี่ยมันเกี่ยวกับ
วิถีการใช้ชีวิตการรับประทานอาหารการออกกำลังกายที่น้อยลงหรืออะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าอันที่พี่มิวพูดมานี่มันน่าสนใจมากเลยนะโดยเฉพาะที่พี่มิวบอกว่ามะเร็งเต้านมเนี่ยคนที่มีไขมันเยอะน้ำหนักตัวเยอะเนี่ยมีความเสี่ยงจะเป็นมะเร็งมากยิ่งขึ้นก็แปลว่าถ้าเราอ้วนเนี่ยใช่ไหมคะก็บอกว่าถ้าเราอ้วนน้ำหนักมากขึ้นเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งมากขึ้นเอมี่ก็ไปพบเจอว่าในเปเปอร์เนี่ยส่วนใหญ่บอกว่าถ้าคุณมีแค่มีความเสี่ยงเรื่องอ้วนนะคุณมีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งได้ถึง13โรคเลยทีเดียวคราวนี้ก็แปลว่าแค่เราลดน้ำหนักเนี่ยก็สามารถป้องกันตัวเองจากโรคมะเร็งเราได้ใช่ไหมคะลดความเสี่ยงลดความเสี่ยงลงได้โดยเฉพาะกลุ่มมะเร็งเต้านมมะเร็งตับอ่อนใช่ไหมมะเร็งลำไส้มะเร็งมดลูกที่มันจะค่อนข้างสัมพันธ์กับเซลล์ไขมันที่มันเยอะในร่างกายของเราจริงๆน้ำหนักอาจจะไม่ใช่ขนาดนั้นค่ะมันน่าจะเกี่ยวกับเซลล์ไขมันที่อยู่ในช่องท้องเรามากกว่าก็หมายความว่าถ้าสมมติว่ามีผู้หญิง2คนเนี่ยน้ำหนักคนนึงอาจจะ70กิโลอย่างเงี้ยค่ะเท่ากันอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่คนนึงเนี่ยมีแต่ไขมันเยอะๆเลยแต่อีกคนนึงมีกล้ามเนื้อเยอะๆเนี่ยก็แปลว่าถ้าคุณ70กิโลแต่มีกล้ามเนื้อเยอะความเสี่ยงเป็นมะเร็งก็น่าจะน้อยกว่าผู้หญิงที่70กิโลแต่มีแต่ไขมันถูกไหมคะความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับไขมันจะน้อยกว่าแล้วผู้หญิงที่มีกล้ามเนื้อเยอะพี่มิวพอทราบไหมคะว่าจากสถิติที่คำนวณมาแล้วหลายสถาบันเนี่ยคนที่นั่งฟังพอดแคสต์เราอยู่1ใน4มีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็ง1ครั้งในชีวิตก็เลยอยากถามพี่มิวว่าโงเห้งแบบไหนทำให้เราเป็นผู้ถูกเลือกแจ็คพอตเป็นมะเร็งคะถ้าจากประสบการณ์เนาะแล้วก็พี่รู้สึกว่าสำคัญเลยโงเห้งแรกน่าจะเป็นหน้าดำคำเครียดหน้าดำคำเครียดนะคะใช่เพราะว่าคนอาจจะไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วความเครียดเนี่ยส่งผลต่อสุขภาพและเป็นปัจจัยหลักๆเลยที่ทำให้เรามีโอกาสเป็นมะเร็งมากขึ้นค่ะอันที่2เนี่ยกินดีอยู่ดีนั่งกินนอนกินก็คือว่าอย่างนี้นิดนึงสมบูรณ์ใช่อันที่3เนี่ยก็อาจจะเป็นแบบน้ำหนักตัวที่ลดลงอย่างรวดเร็วอย่างไม่ทราบสาเหตุนี่เป็นได้ค่ะไอ้ที่บอกว่าไม่ทราบสาเหตุนี่เหมือนถึงว่ามันมีระยะเวลาด้วยไหมคะใช่เราก็จะดูที่1เดือนหรือว่า3เดือนที่คนไข้น้ำหนักลงถ้าเกิดว่า1เดือนอาจจะประมาณ5กิโลถ้า3เดือนอาจจะ10กิโลอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะมีพวกไอเรื้อรังที่มากกว่า3เดือนแล้วเราแบบไม่หายสักทีอะไรเงี้ยเราควรจะต้องคิดแล้วว่าเราปกติหรือเรายังไงนะอะไรอย่างงี้เนาะอีกอันนึงก็น่าจะเป็นอันที่5ใช่ไหมถ่ายเป็นเลือดไหมถ่ายเป็นเลือดเนี่ยสำคัญเพราะว่าคนปัจจุบันจะคิดว่าบางทีเปิด ChatGPT ใช่ไหมแล้วคิดว่าเราเป็นแค่ฤทธิ์สีดวงแต่ถ้าเกิดว่าเราเหน็บยาแล้วมันไม่ดีขึ้นเป็นซ้ำช่วงอายุเราแบบ45-50อะไรอย่างเงี้ยเราควรจะไปพบแพทย์ด้วยแปลว่ามันอาจจะไม่ใช่ฤทธิ์สีดวงปกติละมันอาจจะไม่ปกติแล้วก็แปลว่าที่พี่เพียงพูดมาห้างโง่เฮงอันดับแรกเนี่ยก็คือ1อาจจะเป็นหน้าดำค่ำเครียดไป2สมบูรณ์ไปไหม3ผอมไปไหมถูกไหมคะ4ไอเขาแค่ตลอดเวลา5ถ่ายเป็นเลือดก็ว่าถ้าคุณมีโง่เฮงเหล่านี้ควรจะรีบไปหาแพทย์ดีกว่ามีน้ำหนักลดผิดปกติมีไอเรื้อรังผิดปกติมีถ่ายเป็นเลือดหรือบางครั้งแบบไข้ไม่ทราบสาเหตุไข้อยู่เป็นหลายวันอะไรเงี้ยหรือเสริมไปนิดนึงเนาะอาจจะเป็นก้อนไหมคำได้ก้อนอันเนี้ยควรไปพบแพทย์พี่มิวคะฝ่ายที่มีขนเป็นสัญญาณของโรคมะเร็งหรือเปล่าคะหรือว่าเป็นฝ่ายแบบไหนที่เห็นแล้วเป็นมะเร็งชัวร์ฝ่ายที่มีขนไม่ค่อยเป็นมะเร็งนะคะแปลว่าฝ่ายที่มีขนไม่ใช่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเป็นมะเร็งแต่ถ้าเกิดว่าสงสัยมะเร็งผิวหนังใช่ไหมมันจะแยกจะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายคือถ้าเป็นมะเร็งกลุ่มที่เป็นเมลาโนมามันจะมีสีดำเหมือนผมของเราเนี้ยค่ะคือถ้ามันขึ้นในจุดที่ไม่ควรจะขึ้นอย่างเช่นเล็บเราฝ่ามือฝ่าเท้าหรือแบบในตาขาวของเราอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันจะชัดบอกได้ชัวร์แต่ถ้ามันขึ้นตามผิวหนังขึ้นมาแล้วมันดำสนิทอันนี้ก็ให้สงสัยเหมือนกันเพราะมันขึ้นที่ไหนก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นมะเร็งผิวหนังอีกกลุ่มนึงเนาะมันจะมีแบบเบซัลเซลล์คาร์ซิโนมาหรือสแควร์มัสเซลล์คาร์ซิโนมาอย่างเงี้ยบางทีดูยากมากแต่ส่วนใหญ่อ่ะจะเกิดในคนผิวขาวที่ชอบโดนแสง UV โดนแดดอาบแดดถามว่าคนไทยมีไหมมีอย่างพวกแบบกีฬากลางแจ้งเช่นกอล์ฟอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเราไม่ระวังเนี่ยประมาณส่วนที่โดน UV ชัดๆเนี่ยสันจมูกแถวข้างจมูกอะไรอย่างเงี้ยจะเกิดเหมือนกับแผลอะค่ะบางลักษณะจะลึกลงไปเป็นหลุมบางลักษณะจะดูนูนมันจะแบบมีเลือดออกง่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ต้องระวังหรือว่าไม่หายไปมันขึ้นมาแปลกๆมันใหญ่ขึ้นขอบไม่เรียบไหมหรือแบบ
มันจริงๆมันมีวิธีดูอยู่ประมาณ5อย่างเขาก็จะเป็นเวลาหมอเขาดูเนาะมีลักษณะที่1ก็คือลักษณะที่มันดู2ฝั่งของก้อนเนี่ยหรือแผลมันไม่เท่ากันเขาเรียกว่ามันไม่สมมาตรอันที่2ก็คือขอบมันไม่เรียบมันจะเป็นขยึกขยือค่ะมันไม่ชัดเหมือนไฝอันที่3เนี่ยก็น่าจะเป็นสีที่ไม่สม่ำเสมออย่างสมมติว่าเรามีขี้แมลงวันสีมันจะเท่ากันใช่ไหมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นไซส์ที่มากกว่าประมาณขนาดแล้วกันเนาะที่มากกว่า6มิลน่ะก็ให้เราแบบพึงระวังหรือว่าลักษณะของมันเมื่อเวลาผ่านไปมันโตขึ้นมันใหญ่ขึ้นลักษณะมันเปลี่ยนรูปอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยน่าจะต้องตรวจแต่ส่วนใหญ่มันจะอยู่ในบริเวณที่เราโดนแดดเยอะๆนะแปลว่าถ้าเป็นในร่มผ้าเนี่ยไม่น่าใช่ ค่ะนั้นอย่างที่พี่มิวพูดมาเมื่อกี้ค่ะก็แปลว่าถ้าไฝเนี่ยมันโตค่อนข้างเร็วอาจจะโตค่อนข้างเร็วภายใน1เดือนแล้วมันแบบไซส์จากแค่นี้มันใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยก็แปลว่าเราควรจะไปพบหมอผิวหนังมากกว่าถูกไหมคะไม่ควรจะแบบว่าไฝมาจี้ไฝออกเองหรือเอาออกเองเลยอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าไม่ควรนะถ้าเกิดเป็นบริเวณผิวหนังเรามีความผิดปกติเป็นไฝหรือเป็นตุ่มอะไรขึ้นมาที่เราไม่แน่ใจเพราะว่าจริงๆหลักการที่ถ้าเกิดเขาจะตัดชิ้นเนื้อไปตรวจว่าเป็นมะเร็งไหมเกิดเขาสงสัยจริงๆถ้าเราไปจี้เอาออกอาจจะทำให้ขอบแผลมันมีปัญหาเวลาตัดเขามีวิธีตัดมันต้องกินวงกว้างออกไปจากตัวฝ่ายที่เราสงสัยใช่ไหมเป็นเซน2 เซนเลยค่ะก็แปลว่าอย่าไปตัดออกเองอย่าไปออกเองกรุณาไปพบคุณหมอผิวหนังให้ดูว่ามันใช่หรือไม่ใช่แล้วถ้าใช่เขาก็จะมีวิธีการในการที่เอาไฝออกถูกไหมคะพี่มิวคะทีเนี้ยคนที่ไม่ค่อยดูแลสุขภาพเนี่ยปัจจัยเนี่ยความเสี่ยงก็ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วแต่บางคนเนี่ยสุขภาพเนี่ยดูแลดีมากกินดีออกกำลังกายตลอดแต่ยังเป็นมะเร็งเพราะว่าไม่ใช่แค่เรื่องของการกินอาจจะมีเรื่องของแบบว่าสิ่งแวดล้อมค่ะปัจจัยอื่นเข้ามาร่วมด้วยแล้วก็มาพบเจอว่ามลภาวะทางอากาศเนี่ยทำให้คนตายได้ถึง7 ล้านคนต่อปีเพราะมันไม่ใช่แค่พันธุกรรมแต่อาจจะมีสิ่งที่เหนือกว่าพันธุกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอันนี้พี่มิวคิดเห็นว่ายังไงบ้างอะคะก็คิดว่าจริงๆแล้วการเป็นมะเร็งเนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะคะค่ะมันไม่ได้ง่ายหรอแต่ก็เป็นกันแต่เป็นเยอะมากเลยนะมันไม่ง่ายก็คือว่าจริงๆแล้วที่คนเรารู้กันก็คือโอเคสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันมีผลจริงๆทั้งทางตรงว่ามันเป็นสารพิษกับทางที่อ้อมๆหน่อยคนไม่รู้ก็คือเป็นเกี่ยวกับการเหนือยีนของเราเหนือพันธุกรรมของเราสิ่งแวดล้อมที่ไม่เอื้อให้สุขภาพดีเนี่ยจะมีผลต่อการเปิดและปิดยีนที่เกี่ยวกับมะเร็งมันอาจจะเปิดยีนที่ทำให้เกิดก้อนมะเร็งและมันอาจจะปิดยีนที่มีหน้าที่ระงับมะเร็งของเราใช่ไหมคะค่ะก็แปลว่าถ้าสมมติว่าเราอยู่ในมลภาวะที่มี PM เยอะๆอย่างเงี้ยพี่มิวจะบอกว่าถ้าคนไหนมียีนมะเร็ง PM เนี่ยอาจจะไปเปิดให้มะเร็งมัน activate ถูกไหมคะใช่หรือว่าถ้าคุณมียีนที่ควบคุมมะเร็งมันก็ไปปิดยีนไม่ให้มันควบคุมมะเร็งเนาะใช่คือปัจจุบันเราจะเลี่ยงคงเลี่ยงไม่ได้ค่ะมีแต่ว่าเราจะต้องระวังตัวเองให้มากดีกว่าเนาะจากสิ่งแวดล้อมใช่คือเหมือนกับเขาสามารถเข้าสู่ร่างกายเราได้ทุกทางเนาะหายใจการกินผิวหนังอะไรอย่างเงี้ยพี่มิวคะมันมีปัจจัยอะไรบ้างจากสิ่งแวดล้อมเนี้ยค่ะที่เราควรจะระวังตัวเพราะมันอาจทำให้เกิดมะเร็งได้ถ้าจะต้องระวังทุกอย่างเนี่ยพี่ว่าน่าจะเครียดมากเอาแบบหลักๆเลยแล้วกันนะเอาแบบตามยุคตามสมัยแล้วกันเนาะก็คือถ้าบอกว่า PM 2.5 อย่างเงี้ยคือมันมีความระคายเคืองต่อทางเดินหายใจแน่นอนสมมติว่าเราในช่วงที่มันหนักมากๆแบบขึ้นโซนแดงอย่างเงี้ยเราหายใจเราก็ยังไอหรือว่ามีเลือดออกเวลาเราไอออกมาใช่ไหมนี่ถ้ามันลงไปสู่ถุงลมปอดแล้วเนี่ยในระยะเวลา10 ปีสมมติเราอยู่ในพื้นที่ที่มี PM สูงถุงลมของเรามันต้องเสื่อมอะค่ะมันก็จะเป็นโรคลักษณะของโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังหรือโรคเกี่ยวกับหลอดลมอักเสบเรื้อรังซึ่งสุดท้ายแล้วโรคเรื้อรังพวกนี้จะนำไปสู่การเป็นเนื้อเยื่อที่ผิดปกติในปอดหรือเป็นมะเร็งปอดขึ้นมาได้มันก็เป็นลักษณะของการสะสมเรื้อรังแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมอื่นๆก็อย่างเช่นสารที่เราใช้ในการทำเกี่ยวกับอาหารที่ปัจจุบันมันเป็นอาหารแปรรูปสูงใช่ไหมถ้าเรารับประทานเป็นเวลานานๆอย่างเงี้ยสุขภาพเราจะแย่ลงเกิดภาวะเสื่อมเรื้อรังสุดท้ายเราก็จะต้องเกิดเนื้อเยื่อที่ผิดปกติขึ้นมาส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายอยู่แล้วแต่พี่ก็ได้ยินมาเหมือนกันว่าในช่วงที่เกิดแผ่นดินไหวใช่ไหมแล้วเกิดว่าตึก
ตึกมันร้าวใช่ไหมตึกถล่มบ้างอะไรบ้างแล้วก็แบบแล้วมันก็มีประเด็นเรื่องคุยเกี่ยวกับเรดอนแก๊สซึ่งเรดอนแก๊สเนี่ยจริงๆมันเป็นแก๊สที่มันไม่มีสีไม่มีกลิ่นเนาะจริงๆมันเป็นสาเหตุของโรคมะเร็งปอดอันดับที่2เลยนะแต่ว่าสำหรับพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าข้อมูลว่ามันจะมีผลกับผู้ที่อาศัยอยู่ในอาคารหรืออะไรอย่างเงี้ยยังไงเอมี่พอมีแบบเอมี่ว่าอันนี้อาจจะต้องรอข้อมูลนิดนึงเพราะว่าตอนนี้มันเหมือนว่ามันก็ต้องดูว่าการตรวจสอบว่าแก๊สมันออกมามากน้อยแค่ไหนแต่ว่าที่เรารู้แน่ๆก็คือเรดอนเนี่ยมีความเสี่ยงค่อนข้างเยอะกับเนื้อเยื่อของปอดเราถ้าแบบว่าเราตรวจเจอเนี่ยก็ต้องเหมือนกับอพยพผู้คนก่อนเลยหรือว่าต้องแบบว่าซ่อมแซมก่อนเลยอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ข่าวมันยังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นคือจริงๆที่น่าสนใจก็คือว่าเมื่อก่อนเนี้ยอย่างฝ้าเพดานเนี้ยคือเราใช้วัสดุที่เป็นแอสเบสทอสเนาะซึ่งมันเป็นสาเหตุของการเกิดมะเร็งในเยื่อบุของช่องปอดอันนี้คือชัดเจนแล้วก็ทำให้มีการแบบว่ารณรงค์ว่าเราจะไม่ใช้สารพวกนี้ทำฝ้าเพดานแต่ว่าในส่วนของตึกที่มันอยู่มานานๆอันเนี้ยคือไม่รู้จริงๆว่าใช้แกรนิตหรือใช้อะไรไหมที่มันปล่อยพวกเรดอนแก๊สอันนี้ก็ต้องดูกันต่อไป พี่มิวคะไหนๆแล้วก็พูดกับว่าสารพิษจากสิ่งแวดล้อมแล้วคราวนี้มิวก็อยากพูดเกี่ยวกับเรื่องของพลาสติกหรือไมโครพลาสติกนิดนึงอะค่ะมันก็มีพบเจอในรีเสิร์ชว่าคนเราเนี่ยต่อสัปดาห์เนี่ยกินไมโครพลาสติกเข้าไปประมาณ5 กรัมต่อสัปดาห์เลยเท่ากับบัตรเครดิตการ์ด1 ใบเลยนะคะคราวนี้ก็เลยอยากจะพูดนิดนึงว่าทำไมไมโครพลาสติกถึงสำคัญเพราะว่าอะไรเพราะว่าปัจจุบันนี้ค่ะของรอบตัวเราเนี่ยใช้เกี่ยวกับพลาสติกเยอะมากไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำไม่ว่าจะเข้าภาชนะที่เราใช้ณปัจจุบันเนี่ยค่ะหรือแม้กระทั่งการที่เราใช้ครีมต่างๆเนี่ยค่ะเพราะว่าขวดส่วนใหญ่เป็นพลาสติกหมดเลยเนาะฉะนั้นการที่เราจะได้ไมโครพลาสติกเข้าไปหรือว่าสิ่งพลาสติกที่เป็นเล็กๆเนี่ยค่ะเข้าไปก็คือจะมี1เป็นการกินใช่ไหมคะเช่นกินน้ำจากขวดพลาสติกอย่างเงี้ยค่ะ2ก็คือจะเป็นการสูดดมเพราะปัจจุบันเนี่ยเมื่อกี้เราพูดไปแล้วว่า PM 2.5 เนาะก็คือมีเขาเรียกว่าทำให้เกิดพวกการอักเสบต่างๆได้พลาสติกก็จะอยู่ในอากาศได้เหมือนกันเพราะมันเล็กมากก็เป็นการสูดดมได้เหมือนกันค่ะแล้วก็อันที่3นะที่เจอได้ก็คือทางผิวค่ะทางผิวอย่างที่บอกจะเป็นโลชั่นก็ได้หรืออาจจะเป็นยาอะไรบางอย่างที่เราต้องใช้แล้วมันมีในพลาสติกเนี้ยค่ะก็จะทำให้เราได้สารเหล่านี้เข้าไปคราวนี้ในรีเสิร์ชปัจจุบันก็พบว่าการที่เราได้ไมโครพลาสติกเข้าไปในร่างกายค่ะมันจะทำให้เข้าสู่เขาเรียกว่าผิวหนังในเซลล์เราอะค่ะมันจะมีเป็นไบเลเยอร์ที่เป็นไขมันถูกไหมคะมันก็จะเข้าไปตรงนั้นได้เลยพอเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเข้าไปสู่เซลล์นึกว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมพอเข้าเป็นสิ่งแปลกปลอมแล้วเนี่ยก็ทำให้เกิดกระบวนการอักเสบเกิดขึ้นพอมันเกิดการอักเสบเกิดขึ้นค่ะก็อาจจะทำให้ภูมิคุ้มกันทำงานได้ไม่ดีก็ได้พอภูมิคุ้มกันทำงานได้ไม่ดีก็อาจจะให้เป็นโรคต่างๆเช่นบางทีทำให้ฮอร์โมนมีปัญหาบางทีทำให้เหมือนกับว่าภูมิคุ้มกันนึกว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมก็เลยทำให้มีปัญหาเรื่องออโตอิมมูนหรือแพ้ภูมิตัวเองนะคะแล้วก็ในโมเดลก็คือมันจะมีการทดลองในสัตว์อะค่ะพวกหนูพบว่าเกี่ยวข้องกับมะเร็งปอดมะเร็งลำไส้ได้ด้วยเหมือนกันแต่ว่าในคนยังต้องรอรีเสิร์ชเพิ่มเติมก่อนอันนี้ก็เลยอยากจะถามพี่มิวนิดนึงว่าถ้าเป็นของพี่มิวเองในพาร์ทของไมโครพลาสติกเนี่ยพี่มิวแบบมีความคิดเห็นยังไงบ้างอะคะจริงๆพี่น่าจะอยากถามมากกว่า ว่าเพราะว่าแบบที่เขาพูดกันว่าแบบเรากินน้ำจากขวดพลาสติกอ่ะคือจริงๆมันมีสตั๊ดี้เนาะว่าแบบถ้าเราเอาขวดพลาสติกเนี้ยไปโดนที่มีน้ำนะที่ไปวางกลางแจ้งสัก 4-6 ชั่วโมงอ่ะตัวพลาสติกมันน่าจะเข้ามาในน้ำแล้วอย่างนี้มันใช่ไหมคือพี่ต้องระวังอะไรอย่างนี้ใช่ไหมจริงๆอ่ะต้องบอกก่อนว่าขึ้นอยู่กับคุณภาพของขวดพลาสติกก่อนเพราะคุณภาพของขวดพลาสติกมีหลายเกรดมากๆค่ะซึ่งมาปัจจุบันเนี่ยที่ WHO เขาแบบว่าหมอกับว่าห้ามชัดเจนก็คือพวก BPA นะคะก็คือบิสฟีโนล A เนี่ยให้มันฟรีก็คือไม่ให้มีมันซะเพราะตัวนั้นถ้าคุณได้เข้าไปอ่ะค่อนข้างแบบทำให้มีปัญหาเรื่องฮอร์โมนเอสโตรเจนแล้วถ้าคุณมีแบบฮอร์โมนเอสโตรเจนมากเกินไปเป็นผู้หญิงบางคนก็ทำให้เป็นพวกมะเร็งเต้านมได้อะไรได้ค่ะฉะนั้นส่วนใหญ่ขวดน้ำจะขอเป็น BPA free อย่างเงี้ยค่ะถ้า BPA free แล้วอาจจะมีปัญหาเรื่องของตัวอื่นไหมก็อาจจะมันจะมีสารที่เรียกว่า BPS ณปัจจุบันเนี้ยยังมีข้อมูลอาจจะไม่ค่อยได้เยอะมากพอค่ะแต่ก็เจอเหมือนกันว่าอาจจะทำให้ฮอร์โมนมีปัญหาได้นะมีการอักเสบเพิ่มเติมได้ฉะนั้นไม่ว่าคุณจะกินขวดพลาสติกแบบไหนหรือว่าใช้ขวดพลาสติกแบบไหนอะค่ะก็ต้องระวังอยู่ดีเพราะพบว่าถ้าขวดพลาสติกมันเกรดไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยค่ะอยู่นานๆเพราะบางทีน้ำที่เรากินอ่ะเราอาจจะไม่รู้ว่าเขาผลิตมาแค่1 เดือนหรือผลิตมาแล้วแบบเป็นปีอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องระวังที่มันจะอยู่ในอุณหภูมิร้อนนิดนึงค่ะโอเคอีกอันนึงที่พี่อยากรู้ก็คือสมมติว่าเราเห็นในคลิปใน YouTube แบบคนสมัยนี้เขาชอบใช้แผ่นพลาสติกที่มันเอามาหุ้มอาหารภาชนะอาหารแล้วเราใส่ไมโครเวฟที่พลาสติกแรปใช่ไหมค่ะ
หรือบางครั้งเราเห็นแม่บ้านญี่ปุ่นที่เขาแบบจะทำข้าวปั้นน่ะแล้วเขาก็เอาข้าวมาปั้นแล้วก็เอาพลาสติกแรปเนี่ยหุ้มแล้วก็เข้าไมโครเวฟไปแบบนั้นเลยคืออันเนี้ยมันได้ใช่ไหมอันนี้ว่าอันนั้นน่ะไม่ควรอย่างยิ่งเลย ใช่เพราะว่ามันเป็นอะไรพลาสติกมันเนื้อมันบางมากอยู่แล้วเงี้ยค่ะแล้วพอเราโดนความร้อนไปเนี่ยมันทำให้มีการละลายออกมาได้แล้วก็มันสัมผัสกับเนื้ออาหารโดยตรงเนาะเพราะว่าโดยส่วนมากเราจะบอกคนไข้เอมี่จะบอกคนไข้เสมอว่าอะไรก็ตามที่คุณใส่ที่ในไมโครเวฟหรือว่าคุณจะแบบว่าอุ่นอาหารอะไรสักอย่างเงี้ยควรจะเป็นภาชนะพวกแก้วซะพวกกระเบื้องซะอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มันปลอดภัยนิดนึงเงี้ยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอรีเสิร์ชข้อมูลเพิ่มเติมก่อนค่ะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยนอกจากเรื่องมะเร็งแล้วที่เราเจอก็จะมีปัญหาเรื่องของสมองได้ค่ะว่าทำให้มีความเสื่อมกับโรคสมองได้โดยตรงถ้าเรากินไมโครพลาสติกเข้าไปเยอะๆหรือว่าจะมีปัญหาเรื่องหลอดเลือดหัวใจได้เขาพบเจอว่าถ้าคุณมีไมโครพลาสติกอะค่ะในหลอดเลือดหัวใจมากๆจะทำให้เลือดเนี่ยมันหนืดมากขึ้นทำให้มีพวกคอเลสเตอรอลไปเกาะได้มากขึ้นเกิดการอักเสบได้ง่ายขึ้นค่ะก็จะประมาณนี้พี่มิวคะจริงๆแล้วก็พูดเกี่ยวกับปัจจัยความเสี่ยงเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมมากมายเลยเกี่ยวกับเรื่องของโรคมะเร็งแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็อยากบอกว่าถ้าคุณเนี่ยได้พบเจอกับ PM 2.5 อย่างเงี้ยค่ะเราเจอว่าในปี 2567 เนี่ยมีคนเป็นมะเร็งปอดมากถึง40คนต่อวันเลยคราวนี้คนส่วนใหญ่แล้วไปตรวจสุขภาพอะค่ะก็ชอบทำเอ็กซเรย์ปอดถูกไหมคะแต่ก็เลยอยากบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราทำเอ็กซเรย์ปอดไปเนี่ยก็ไม่ได้สามารถบอกได้ว่าเราจะเป็นมะเร็งปอดหรือเปล่าเพราะว่าในภาพเอ็กซเรย์อะค่ะมันอาจจะไม่ค่อยชัดพี่มิวมีความเห็นว่ายังไงบ้างอะคะคือจริงๆการเอ็กซเรย์แบบนี้ค่ะมันมีข้อจำกัดของมันเช่นมันสามารถที่จะดูความผิดปกติที่น้อยกว่า 1.5 เซนติเมตรไม่ค่อยได้ใช่แล้วก็ที่สำคัญคือมันมีโอกาสพลาดสูงแล้วก็อะไรที่อยู่ตรงตำแหน่งหลังหัวใจหรืออะไรเงี้ยบางทีอาจจะมองไม่เห็นหรือว่าถ้าเป็นมะเร็งระยะแรกๆเลยก็จะไม่โอกาสพลาดก็จะสูงแต่มันจะเหมาะสำหรับกรณีถ้าเรามีอาการแล้วเช่นเราไอเป็นเลือดเราไอเรื้อรังเอ็กซเรย์ปอดแบบนี้ก็อาจจะช่วยประเมินคร่าวๆก่อนได้ข้อจำกัดของภาพถ่ายเอ็กซเรย์ปอดก็คือมันเป็นแบบ2มิติทำให้บางครั้งมีการคลาดเคลื่อนในการอ่านผลเพราะอาจจะมีอวัยวะที่ทับซ้อนกันได้ปัจจัยที่ทำให้โรคมะเร็งรักษาหายได้ดีมากขึ้นก็คือการตรวจพบเจอมะเร็งให้ไวขึ้นหลายครั้งจะพบเจอว่าค่ารักษาจากหลักหมื่นกลายเป็นหลักล้านเพราะตรวจเจอช้าปัจจุบันนี้มีเทคโนโลยีมากมายที่เราสามารถเข้ามาใช้ในการตรวจวินิจฉัยโรคมะเร็งให้เร็วขึ้นเช่นมีบริษัทสตาร์ทอัพแห่งหนึ่งในไทยร่วมมือกับโรงเรียนแพทย์ได้นำ AI เข้ามาช่วยจับความผิดปกติของภาพเอ็กซเรย์โดยการตรวจความผิดปกติภาพที่เล็กมากๆจนบางทีเนี่ยเราอาจจะมองไม่เห็นโดยการฝึกAI จากการที่ตรวจภาพเอ็กซเรย์จากประชากรจำนวนมากรวมถึงของคนไทยเองด้วยเพื่อที่จะทำให้มีความคุ้นเคยกับลักษณะโรคของคนไทยแล้วเมื่อพบเจอความผิดปกตินั้นก็สามารถจับได้เลยจริงๆเอมมี่เนี่ยก็มีเคสหนึ่งเหมือนกันที่ค่อนข้างยากคือตรวจแล้วอะค่ะไม่พบเจออะไรก็เลยต้องส่งแลบที่มี AI เข้ามาช่วยก็สามารถช่วยวินิจฉัยคนไข้ได้เร็วมากขึ้นปีที่แล้วเนี่ยข่าวออกมาค่อนข้างเยอะมากว่าแบบว่ามีเป็นผู้หญิงนะอายุประมาณแค่เหมือนกับ40กว่าหรือ50เองอย่างเงี้ยค่ะรักษาสุขภาพดีมากออกกำลังกายตลอดเวลาแต่ดันเป็นมะเร็งปอดแล้วส่วนใหญ่เจอเนี่ยมันจะเป็นแบบท้ายๆแล้วเขาบอกว่าตรวจสุขภาพทุกปีเลยอะไรอย่างเงี้ยบางทีมะเร็งก็เลือกเราบางทีมะเร็งก็เลือกเราใช่ตรวจสุขภาพทุกปีแล้วยังเจอนี่เคยเจอเหมือนกันนะแบบว่าทำคือเขาก็ค่อนข้างเป็นแบบผู้ที่มีอายุแล้วเขาก็ค่อนข้างใส่ใจสุขภาพตรวจสุขภาพแพ็กเกจประจำปีบางครั้งทำเกินไปด้วยอย่างเช่นทำ MRI ช่องท้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะมีช่วงนึงที่เขาหยุดไปสักปีนึงอ่ะแล้วเขาก็เริ่มมีลักษณะเหมือนอืดแน่นท้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มาทำตามปกติกลับมาทำปกติอ่ะช่วงนั้นมันเหมือนช่วงโควิดแล้วมั้งเขาก็เลยเว้นไปพอกลับมาทำอ่ะเขาก็เจอว่าเขามีจุดที่ตับอ่อนอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนกับว่าการตรวจทุกปีบางครั้งไม่ได้เป็นการการันตีว่าเราจะพ้นจากมะเร็งใช่บางทีมะเร็งก็เลือกเราอีกประเด็นนึงที่อยากพูดกับ AI ก็คือเรื่องของแชท AI ค่ะเพราะว่ามีคนไข้หลายคนนะคะชอบไปถามหมอแชท AI ว่าป่วยแล้วเป็นอะไรรักษาแล้วเป็นยังไงบางคนรักษาก็ดีขึ้นแต่ว่าบางคนเนี่ยฟุ้งซ่านยิ่งกว่าเดิมเป็นหนักยิ่งกว่าเดิมอีกอันนี้พี่มิวมีความคิดเห็นยังไงบ้างอะคะพี่ก็รู้สึกว่าพี่ก็ชอบนะที่คนไข้หาข้อมูลมาก่อนค่ะแล้วพี่ก็คิดว่าเรา2คนก็น่าจะเจอคนไข้ที่พบหมอ AI มาก่อนเราแล้วใช่ไหมคะใช่ค่ะเพียงแต่ว่าบางครั้งข้อมูลมันเยอะมากยิ่งถามเขาก็ยิ่งให้ข้อมูลใช่ไหมคะมีคนไข้ก็จะยิ่งคิดเยอะไปไกลแล้วก็ทำให้ไม่สามารถสรุปได้เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราใช้แต่พอเพียงอ่านให้เราเข้าใจแล้วเราก็
ยังไงก็คงยังต้องพบแพทย์เพราะแพทย์คือผู้ที่มีประสบการณ์ ค่ะ เกี่ยวกับการวินิจฉัยซึ่งคิดว่าในยุคปัจจุบันเนี้ยเท่าที่ตัวเองก็เคยใช้ AI มาก่อนเนาะเพราะว่าจริงๆสิ่งที่คนไข้รู้เราก็ควรรู้ก็จะรู้สึกว่าข้อมูลเขาให้กว้างเกินไปไม่สามารถเจาะได้ถ้าเจาะลึกไปมากเดี๋ยว AI จะให้คำตอบว่าเป็นมะเร็งนะ ก็คือยิ่งถ้าเยอะๆจะบอกว่าเป็นมะเร็งถูกไหมคะใช่เพราะฉะนั้นคือไม่ว่าจะป่วยเป็นโรคอะไรอะค่ะเมื่อเราพูดคุยกับ AI แล้วเราควรจะพบแพทย์อันนี้ปลอดภัยที่สุดนะเพราะว่าอย่างของเอมมี่ก็เหมือนกันค่ะเคยเจอคนไข้แบบว่าสงสัยแบบเหมือนกับว่าวันนั้นค่ะคนไข้เขาบอกว่าเขาว่าปวดเจ็บตรงกล้ามเนื้อตรงนี้ค่ะคนไข้เขาไปถาม Chat AI เลยโอ้หมอ AI ก็เลยบอกว่าโอ้ยหัวใจหรือเปล่านู่นนี่นั่นหรือเปล่าคุณสุดท้ายแล้วคือกล้ามเนื้อคนไข้อักเสบค่ะอะไรอย่างเงี้ยโชคดีไปค่ะแล้วก็อีกเคสนึงที่ไม่เจอบ่อยมากก็คือว่าเวลาคนไข้ได้ผลเลือดมาใช่ไหมคะมันเต็มเลยคราวนี้ก็โยนไปถาม AI หมดเลยค่ะว่าแปลว่าอะไรคราวนี้คนไข้ก็โห question mark อุ๊ยฉันสุดท้ายแล้วฉันเป็นมะเร็งหรือเปล่าอย่างที่พี่มิวบอกเลยเพราะว่ามันบอกว่ามันเยอะมากๆอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าเอมี่ก็คิดเห็นเหมือนพี่มิวที่บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถาม AI ได้นะเพราะ AI มันช่วยสรุปได้ค่อนข้างดีแต่อาจจะถามผู้เชี่ยวชาญดีกว่าไหมหรือผู้มีประสบการณ์เพิ่มเติมเพื่อที่จะสรุปได้ชัดเจนว่าจริงๆแล้วเราเป็นอะไรใช่คือเขาเป็นผู้ช่วยแพทย์ที่มีประโยชน์แต่ว่าอยากให้คนไข้ใช้เขาให้แต่พอเพียงก็พออะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าอย่างคนไข้พี่เกี่ยวกับคนไข้มะเร็งใช่ไหมคือหลายๆอย่างเนี่ยบางครั้งเขาไปตรวจที่โรงพยาบาลเขาไม่มีเวลาคุยมากพอที่จะสอบถามคุณหมอเพราะฉะนั้นเนี่ยการมี AI บางทีเขาก็มาดูว่ายาที่ได้มันเป็นยังไงมันมีผลข้างเคียงอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง AI จะค่อนข้างสรุปให้แต่ถ้าเราไปหาในแอปพลิเคชันอื่นที่มันค่อนข้างสรุปข้อมูลยากกว่า AI อย่างเงี้ยมันจะทำให้คนไข้ยิ่งเสียเวลาแล้วก็สับสนถูกไหมคะก็คือใช้ได้นะแต่ใช้อย่างพอเพียงแล้วยังแนะนำให้พบแพทย์ยังพบแพทย์อยู่เสมอใช่คราวนี้เอมี่ขอถอยมากับเรื่องของการตรวจนิดนึงค่ะถ้าชีวิตเนี้ยไม่อยากเป็นมะเร็งเลยเราจะเป็นต้องตรวจสุขภาพอะไรบ้างแล้วก็ตรวจตอนไหนตอนอายุเท่าไหร่บ้างอะคะพี่มิวคือการตรวจจริงๆพี่ก็เห็นว่ามันสำคัญนะคะและในปัจจุบันเนี่ยการตรวจคัดกรองมะเร็งในคนปกติเนี่ยมันจะมีอยู่แค่มะเร็ง1มะเร็งเต้านม2มะเร็งลำไส้3ก็คือมะเร็งเกี่ยวกับปอดใช่ไหมที่เราคุยกันไปเมื่อกี้แต่ส่วนสำคัญจริงๆอ่ะที่มันต้องร่วมไปกับการคัดกรองมะเร็งอ่ะที่คำแนะนำมาตรฐานสำหรับการดูแลผู้ป่วยที่ไม่อยากเป็นมะเร็งเลยนะหรือคนที่ไม่อยากเป็นมะเร็งก็คือเราจะต้องมีวิถีชีวิตที่ดีเพราะว่าวิถีชีวิตที่ดีในปัจจุบันเนี่ยก็คือยืนยันแล้วว่ามันลดความเสี่ยงก่อนที่เราจะไปเลือกหาว่าเราจะตรวจอะไรเพราะเราไม่อยากเป็นเราควรจะมีวิถีชีวิตที่ดีเพื่อลดความเสี่ยงก่อนร่วมไปกับการตรวจคัดกรองเนาะถ้าเกิดการตรวจถ้าแบ่งตามอวัยวะ3อย่างเมื่อกี้เนี่ยมะเร็งเต้านมเนาะคือเป็นที่รู้จักกันมากเราก็จะเริ่มตั้งแต่อายุ40 ปีซึ่งทุกๆการตรวจเราขอเน้นเลยนะว่าเป็นประชากรทั่วไปที่ความเสี่ยงปกติไม่ใช่ความเสี่ยงสูงนะคะมะเร็งเต้านมความเสี่ยงปกติเราเริ่มที่40 ปีเนาะก็สามารถทำแมมโมแกรมได้เนาะอัลตราซาวด์ได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มที่2ที่เกี่ยวกับมะเร็งลำไส้ความเสี่ยงปกตินะเราก็จะเริ่มที่45 ปีได้ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นในกลุ่มของคนไข้ความเสี่ยงสูงเกี่ยวกับปอดเช่นสูบบุหรี่อะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็อายุตั้งแต่50 ปีขึ้นไปเนี่ยก็จะทำ CT แบบเขาเรียกว่ารังสีต่ำมันก็จะมีอยู่3อวัยวะที่เป็นมาตรฐานส่วนอื่นๆแล้วเนี่ยที่เรามักจะตรวจการไม่ว่าจะเป็นการตรวจเลือดหรือการตรวจอัลตราซาวด์ช่องท้องหรือส่วนอื่นๆเนี่ยคือสามารถทำได้ค่ะแต่ว่าถ้าพูดกันแบบวิชาการมันจะไม่ใช่การตรวจมาตรฐานเพราะมันไม่ได้นำไปสู่การลดอัตราการตายของคนไข้เนาะคราวนี้ค่ะพี่มิวเมื่อกี้เราพูดกับเรื่องของมะเร็งเต้านมไปแล้วใช่ไหมคะมี่ก็อยากถามเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งลำไส้นิดนึงเพราะว่าเรามีอธิบายไปแล้วว่าถ้าความเสี่ยงปกติตรวจตอนอายุสักแบบ45อย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าความเสี่ยงที่สูงอะไรคือความเสี่ยงที่สูงแล้วควรตรวจอายุเท่าไหร่อะคะความเสี่ยงที่สูงในมะเร็งลำไส้ใช่ไหมคะก็อย่างเช่นเราเคยเจอว่ามีติ่งเนื้อในลำไส้มาก่อนหรือเรามีโรคประจำตัวเกี่ยวกับลำไส้อักเสบมาก่อนหรือว่าเราอาจจะเคยมีประวัติเป็นมะเร็งลำไส้แต่หายแล้วอะไรอย่างเงี้ยและที่สำคัญก็ย้อนกลับมาที่ประวัติครอบครัวอันเนี้ยก็คือจะเป็นความเสี่ยงสูงเนาะซึ่งเราก็จะไม่ได้คิดตามความเสี่ยงปกติซึ่งมันจะต้องแยกไปเลยว่ามันจะมีคำแนะนำแยกไปเลยว่าแต่ละสภาวะความเสี่ยงเราต้องตรวจเมื่อไหร่อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมะเร็งลำไส้เขาจะเน้นมากนะว่า
การสกรีนนิ่งหรือการคัดกรองเนี่ยมันลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งแต่สิ่งที่ดีกว่านั้นคือเพิ่มวิถีชีวิตที่ดีที่ลดความเสี่ยงและก็ไม่เพิ่มโอกาสที่เราจะเป็นมะเร็งอย่างเช่นถ้าเกิดมะเร็งลำไส้เนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับการสูบบุหรี่ใช่ไหมการสูบบุหรี่นี่เพิ่มความเสี่ยงการบริโภคเนื้อแดงที่มากเกินไปก็เพิ่มความเสี่ยงใช่อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นสำหรับการลดความเสี่ยงในมะเร็งลำไส้เนี่ยก็จะตรงข้ามเลยอย่างเช่นไม่ควรจะนั่งกินนอนกินหรือว่าควรจะบริโภคผักผลไม้ที่มีไฟเบอร์เพิ่มมากขึ้นในแต่ละวันซึ่งจริงๆแล้วอ่ะคนเรานี่กินไฟเบอร์น้อยมากใช่ไหมใช่เพราะว่าจริงๆถ้าอย่างให้ได้5ฝ่ามือต่อวันอย่างเงี้ยมันจะทำให้ลำไส้เราทำงานดีขึ้น 5-7 ฝ่ามือซึ่งจริงอะยากมากค่ะก็แปลว่าถ้าสมมติว่าเป็นของมะเร็งลำไส้นี่อาจจะค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงเพราะว่ามันมีหลายชนิดหลายอย่างถูกไหมคะอาจจะต้องไปถามคุณหมอเพิ่มเติมเนาะแต่เอาง่ายๆเลยก็คือปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตดีกว่าหรือไลฟ์สไตล์ของคุณเนี่ยน่าจะช่วยลดความเสี่ยงได้ดีกว่าสำคัญมากๆนะคะสำคัญมากๆคราวนี้ค่ะพี่มิวเดี๋ยวนี้ก็มีคนหลายคนนะคะชอบหามากินเฮลตี้กินพวกถั่วธัญพืชแทนแต่ถ้ากินคีนไม่ระวังเนี่ยก็อาจทำให้เป็นมะเร็งตับได้แล้วพบเจอว่ามันมีหลายอย่างที่เวลาเราเก็บอะค่ะพวกธัญพืชอาจจะเก็บได้ไม่ดีและทำให้มีสารปนเปื้อนจากเชื้อราพวกอัลฟาท็อกซินก็อาจทำให้เกิดเป็นพวกมะเร็งตับแล้วพบเจอว่า 5-28% น่ะของคนที่เป็นมะเร็งตับอะค่ะก็คือได้รับสารเหล่านี้เข้าไปคราวนี้เวลาจะกินอาหารเหล่านี้เราจะต้องดูแลตัวเองยังไงหรือต้องเก็บยังไงบ้างอะคะพี่มิวจริงๆก็คือเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันสำหรับคนกินอาหารสุขภาพดีเนาะเพราะว่าถั่วเปลือกแข็งอะเป็นส่วนหนึ่งที่เรามักจะต้องรับประทานเพื่อเพิ่มไขมันดีในร่างกายใช่ไหมคะซึ่งจริงๆมะเร็งตับที่เกี่ยวกับสารอะฟลาท็อกซินมันจะเป็นมะเร็งตับที่คนไข้ต้องแยกจากมะเร็งท่อน้ำดีที่พบมากในคนไทยเนาะมะเร็งที่เกี่ยวกับอะฟลาท็อกซินก็จะเป็น hepatocellular carcinoma เป็นเนื้อตับจริงๆไม่ใช่ท่อน้ำดีที่อยู่ในตับทีนี้การเก็บจริงๆมันยากเหมือนกันก็คือห้ามชื้นแล้วก็เย็นแบบอากาศถ่ายเทได้ดีจริงๆมันอยู่ที่ว่าเราไม่ควรซื้อเยอะค่ะซื้อมาแล้วบริโภคให้หมดภายในประมาณอาทิตย์นึงอ่ะเพราะยังไงพี่คิดว่ามันไม่สามารถเลี่ยงได้เพราะว่าเมืองไทยค่อนข้างชื้นยิ่งหน้าฝนใช่ไหมคะใช่ค่ะยิ่งหน้าปัจจุบันนี้ค่ะชื้นมากเพราะถ้าจะไม่ให้มีเชื้อราเราก็ต้องเสี่ยงกับยาฆ่าเชื้อราอีกใช่ไหมคราวนี้ก็แปลว่าถ้าอยากกินอาหารพวกเฮลตี้พวกถั่วก็คืออาจจะเป็นซื้อถุงเล็กๆกินหมดเลยทีเดียวหรือว่าถ้าซื้อถุงใหญ่ก็ต้องกินให้หมดภายใน1 อาทิตย์เพราะว่าถ้าสมมติเป็นเอมมี่ก็จะแนะนำคนไข้ว่าบางทีถ้าคุณอยากกินถั่วเปลือกแข็งนะซื้ออันที่มันถั่วรวมเล็กๆอะค่ะถุงเดียวกินหมดเลยง่ายกว่าใช่เห็นด้วยไม่งั้นถ้าซื้อมาแล้วแบบทั้งหืนอีกทั้งเก็บยากอย่างเงี้ยมันจะแบบมันมองยากแล้วความเสียดายใช่ไหมความเสียดายของคนไข้เพราะว่าเอมมี่เคยเจอคนไข้แบบที่เป็นคนไข้ต่างชาติอะค่ะแล้วเป็นมะเร็งเต้านมเนาะแล้วคือนางเป็นคนเฮลตี้มากค่ะชอบกินแบบว่าถั่วทุกอย่างคนนี้ก็แบบแปลกๆทำไมแบบสุขภาพนางมันดูเหมือนกับไม่สบายบ่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ตรวจปัสสาวะแล้วเจอว่านางมีแบบอัลฟาท็อกซินเยอะมากก็เลยไปเจอว่าในตลับที่นางเก็บอะมันชื้นนะคะแล้วมันมีสารพวกนี้แหละก็เลยบอกว่ากินแบบพอเพียงพอแล้วก็กินน้อยๆไม่ต้องประหยัดมากใช่เห็นด้วยค่ะ คราวนี้ไม่อยากจะพูดเจาะเกี่ยวกับเรื่องของอัลฟาท็อกซินนิดนึงค่ะเพราะว่าอาจจะมีผู้ชมหลายคนไม่เข้าใจว่าสารอัลฟาท็อกซินคืออะไรนะคะจริงๆสารอัลฟาท็อกซินนะคะก็คือสารพิษนะคะที่พวกเชื้อราปล่อยออกมานั่นเองนะคะซึ่งเชื้อราเนี้ยค่ะอาจจะอาศัยอยู่ในพวกถั่วเปลือกแข็งต่างๆแต่จริงๆไม่ใช่แค่ถั่วเปลือกแข็งนะจริงๆอาจจะอยู่ในพวกบอกว่าท่อแอร์อะไรก็ได้ค่ะที่มีความเย็นแล้วก็ชื้นนิดนึงฉันพอเย็นแล้วชื้นหมายถึงว่าบางทีเนี่ยคุณแม่ของเราค่ะอาจจะมีความประหยัดมากไปนิดนึงใช่ไหมคะก็อาจจะซื้อแบบว่าถั่วเปลือกแข็งมาเยอะนิดนึงหรือบางคนก็อาจจะมีแม้กระทั่งเหมือนกับว่าเป็นพวกธัญพืชบางอย่างอย่างเงี้ยค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดหรืออาจจะเป็นข้าวแล้วก็เราชอบซื้อมาเยอะๆแล้วก็ชอบเก็บไว้ในโหลในฝาบางทีชอบในตู้เย็นอย่างเงี้ยซึ่งมีความเย็นแล้วชื้นเพราะว่าตู้เย็นเราอาจจะไม่ได้ทำความสะอาดบ่อยขนาดนั้นด้วยนะคะคราวนี้พอมันมีความชื้นมากๆแล้วอุณหภูมิพอเหมาะก็เลยทำให้เชื้อราเหล่านี้ค่ะโตขึ้นมาได้แล้วพอมันโตเนี่ยมันก็ปล่อยสารพิษที่ชื่อว่าอัลฟาท็อกซินออกมาคราวนี้ประเด็นคือถ้าเราเนี่ยเก็บของเหล่านี้ค่ะอาจจะไม่เกิน1 อาทิตย์อย่างที่พี่วิวบอกก็พวกนี้ยังไม่ค่อยมีปัญหาเนาะแต่พอเกิน1 อาทิตย์ขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะสัก2 อาทิตย์บางคนเก็บเป็นเดือนเลยมันก็จะยิ่งมีสารเหล่านี้มากขึ้นพอเรากินเข้าไปเนี่ยค่ะเราก็จะได้รับสารอัลฟาท็อกซินเหล่านี้เข้าไปเต็มๆเป็นคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากินเข้าไปค่ะอาหารที่เรากินเข้าไปส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะดูดซึมใช่ไหมคะเข้าสู่กระแสเลือดแล้วส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเข้าสู่กระแสเลือดปุ๊บจะไปที่ตับ
ค่อนข้างง่ายมากเราก็เลยพบเจอว่าสารอัลฟาท็อกซินนะคะมีผลกระทบโดยตรงต่อตับที่ทำให้เกิดการอักเสบแล้วพอเกิดการอักเสบเรื้อรังนานๆเข้าเนี่ยค่ะก็อาจจะทำให้เป็นมะเร็งได้ซึ่งสารอัลฟาท็อกซินไม่ใช่แค่เป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องตับอย่างเดียวนะคะมีปัญหากับอวัยวะอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมองเงี้ยค่ะอาจจะรู้สึกเบลอๆรู้สึกไม่สดใสเลย energy drop ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือแม้กระทั่งว่ารู้สึกเป็นภูมิแพ้ง่ายจังเลยการอักเสบตามมามากมายนะคะแล้วค่อยลีดไปถึงแคนเซอร์เนาะฉะนั้นการได้รับสารอัลฟาท็อกซินตอนแรกอาจจะไม่ได้เป็นแคนเซอร์เลยนะคะไม่ได้เป็นมะเร็งตับโดยตรงเนาะนะคะคราวนี้เนี่ยพอคนไข้ได้รับอะค่ะที่บอกว่าเป็นสารอัลฟาท็อกซินแล้วให้เป็นมะเร็งตับจากเนื้อตับโดยตรงแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือจะทำให้เกิดเป็นมะเร็งตับแต่ว่าที่พี่มิวบอกก่อนหน้านั้นว่ามะเร็งตับกับมะเร็งพวกท่อน้ำดีเนี่ยมันค่อนข้างต่างกันถูกไหมคะก็เลยอาจจะพบได้ว่าถ้าคนไข้กินเข้าไปอาจจะมีค่าที่ชื่อว่า AFP ค่อนข้างสูงขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าเราสงสัยก็ค่อยอาจจะตรวจอัลฟาท็อกซินเพิ่มคราวนี้ถ้าคนไข้เนี่ยมีเนี่ยแล้วก็ต้องให้คนไข้งดใช่ไหมคะแล้วก็อาจจะช่วยในการเรื่องของลดการอักเสบเพื่อที่จะทำให้เนื้อตับกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมคราวนี้ก็เลยอยากถามพี่มิวเพิ่มเติมว่าถ้าสมมติว่าคนไข้เนี่ยค่ะเริ่มมีเหมือนกับว่าการอักเสบในตับค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ยค่ะแล้วเราแบบว่าอาจจะบอกว่ามีการสกรีนนิ่งอะไรเพิ่มเติมไหมที่ช่วยจะป้องกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะการดูแลผู้ป่วยจริงเนาะถ้าตับอักเสบแล้วเนี่ยเราควรจะอย่างแรกก็คือก็ซักประวัติค่ะความเสี่ยงทุกอย่างที่ทำให้เนื้อตับอักเสบยายาจากโรงพยาบาลยาสมุนไพรหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็คือหยุดไปก่อนส่วนเรื่องของอัลฟาท็อกซินจริงๆอ่ะคือต้องกินปริมาณมากแล้วผู้ป่วยน่าจะให้ประวัติชัดเจนว่ากินทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือก็บอกเขางดแล้วก็มาแก้ปัญหาที่เหลือถ้าเกิดว่าตับอักเสบแล้วจะต้องตรวจอะไรเพิ่มเติมไหมคือคิดว่าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนอกจากซัพพอร์ตแล้วก็ทำให้การอักเสบนั้นมันลดลงมากกว่าก็หมายถึงว่าเลิกกินไปซะเลิกเก็บไปซะก่อนอันดับแรกเลยคือการจะเป็นมะเร็งตับจากสารเชื้อราพวกอัลฟาท็อกซินหรืออะไรอย่างเงี้ยคือต้องกินทุกวันเป็นระยะเวลานานเหมือนกันค่ะเป็นหลายปีอยู่คือมีประวัติไม่ใช่เคยมีข่าวที่เด็กจีนนะคะติดกินถั่วทุกวันปริมาณมากจำได้อาจจะข่าวนานมากแล้วค่ะแล้วก็ทำให้เด็กคนเนี้ยเป็นมะเร็งตับในอายุยังน้อยคือเหมือนยังแบบวัยรุ่นอยู่เลยแต่เขากินทุกวันคือเขาชอบมากอันนี้แหละคือก็จะเป็นตัวอย่างว่าสารพิษที่เข้าสู่ร่างกายมนุษย์เนี่ยมันจะมีกลไกในการป้องกันตัวเองไม่ให้ป่วยค่อนข้างดีมากยกเว้นว่าเราจะคือถาโถมกินเข้าไปเยอะๆอันนี้คือร่างกายก็คือไม่ไหวเหมือนกันค่ะก็คือเพราะฉะนั้นที่หมอยไม่พูดก็คือดีแล้วเรารู้ว่ามันอยู่ที่ไหนแล้วเรารู้ว่าเราควรจะเก็บยังไงแล้วควรจะทำยังไงเพื่อลดความเสี่ยงอันนี้ดีกว่าเนาะสำคัญแล้วก็ถ้านอกจากเรื่องของเมื่อกี้ที่เราพูดถึงถั่วเปลือกแข็งเนี้ยค่ะพี่มิวเคยเจอไหมคะว่าอัลฟาท็อกซินส่วนใหญ่ที่คนไข้ได้รับนอกจากถั่วเปลือกแข็งแล้วมันมีอะไรอีกบ้างอะคะพี่ก็ไม่ถนัดอาหารไทยมากนะแต่มันก็จะเป็นถั่วลิสงไหมที่เราชอบผัดไทยส้มตำอะไรที่เราชอบใส่ที่เราชอบใส่พริกที่คนกินปริมาณมากคนกินเผ็ดเยอะมากใช่ไหมคะใช่ไหมหรือว่าข้าวบางทีข้าวนี่เก็บยากมากแต่ส่วนใหญ่ข้าวส่วนใหญ่ถ้าขายเป็นออร์แกนิกที่เราไม่มีสารกันเสียหรือสารกันเชื้อรามันจะขายแพ็กเกจเล็กๆค่ะเป็นโลนึงเล็กๆใช่แล้วก็จะหมดเร็วค่ะแต่ถ้าเป็นโลก็ต้องระวังนิดนึงก็คงได้สารกันเชื้อราไปด้วยสารกันเชื้อราไปด้วยผลไม้เน่าเสียแค่ตัดส่วนที่เสียออกก็กินได้เช่นถ้าสมมติว่าเรามีแอปเปิลนะคะลูกนึงเนาะเราเห็นว่ามันอาจจะมีเริ่มมีสีดำๆคำๆแล้วแล้วก็เฉาะมันแค่แบบที่เสียออกค่ะแล้วที่เหลือเราก็กินเนี่ยพี่มิวมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างคะเน่าเสียกับเชื้อรานี่มันอาจจะต่างกันนิดนึงใช่ค่ะคืออย่างแอปเปิลอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่หนักใจเราแต่ถ้ามันไปเห็นเชื้อราเป็นขนในสตรอเบอรี่บลูเบอรี่หรือเชอร์รี่ซึ่งมีราคาแพงอันนี้จะตัดใจยังไงใช่ไหมคะใช่ค่ะ ก็ต้องตัดใจโดยการไม่รับประทานเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะแบ่งตามเปลือกความแข็งของเปลือกผลไม้ใช่ไหมถ้าเป็นผลไม้เปลือกนิ่มอย่างเช่นสตรอเบอรี่หรือแบบพวกบลูเบอรี่อย่างเงี้ยถ้ามันเน่าเสียหรือเชื้อราเราคงไม่สามารถที่จะตัดทิ้งแล้วกินที่เหลือได้เพราะว่าความเป็นเชื้อราเนี่ยมันจะมีสารพิษที่ปล่อยเข้าไปในเนื้อของผลไม้ใช่ไหมคะแต่ถ้าอย่างเป็นแบบเนื้อแข็งปานกลางเช่นแอปเปิลหรืออะไรเงี้ยมันจะต้องตัดห่างเยอะเหมือนกันนะคะประมาณเกือบ2 เซน 3 เซนหรือแทบจะครึ่งนึงเลยอะค่ะ
ก็จะอาจจะเหลือรับประทานไม่เยอะก็หมายถึงว่าอันดับแรกเลยดูก่อนว่าผลไม้ชนิดนั้นเป็นแบบไหนใช่ถ้าเป็นเนื้อนิ่มก็ตัดใจเหอะถูกไหมคะตัดใจด้วยแต่ว่าไม่ต้องเสียดายมากดีกว่าเราต้องมานั่งกินยาฆ่าเชื้อราใช่แต่ว่าถ้าเป็นผลไม้เปลือกแข็งเนี่ยก็อาจจะต้องตัดสัก 2-3 เส้นนะคะที่มันเน่าออกไปแล้วเราค่อยกินได้ใช่ถ้าเปลือกแข็งมากสับปะรดอย่างนี้หรือเปล่าแล้วมันก็ผลใหญ่แตงโมอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันเน่าเราคงตัดครึ่งนึงได้เลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าถามว่าใจเราอย่างนี้ใช่ไหมเรา2คนอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยกล้าเนาะถ้าเรากินปิ้งย่างแล้วตัดที่ไม่ออกอะค่ะแล้วยังมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งไหมคะคือคิดว่าจริงๆเราคงเลี่ยงวิถีชีวิตอาหารที่เป็นปิ้งย่างได้ไม่ 100% เช่นเดียวกันสมมติว่าเราตัดส่วนที่ดำซึ่งเป็นส่วนที่ก่อมะเร็งชัดเจนนะออกไปแต่จริงๆแล้วสารที่เป็นสารก่อมะเร็งมันยังซึมอยู่ในเนื้อสัตว์ที่เราจะรับประทานต่อจากนั้นด้วยค่ะเพราะฉะนั้นจะถามว่าความเสี่ยงเป็นศูนย์ไหมไม่เป็นนะมันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าเราควรจะลดความถี่ในการทานอาหารปิ้งย่างเพิ่มขึ้นหรืออาจจะใช้แบบการพลิกกลับเร็วๆนิดนึงเนาะเราสามารถเปลี่ยนตะแกรงได้บ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะเพราะปกติร้านที่เรากินเนี่ยเขาก็สามารถเปลี่ยนให้เราแบบไม่ไหม้ถูกไหมคะถ้าเปลี่ยนบ่อยมากขึ้นอะไรมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถช่วยได้แล้วอีกอันนึงที่ค่อนข้างเกี่ยวข้องก็คือเกี่ยวกับเรื่องของควันที่มันจะออกมาชั้นถ้าไอตัวถ่านนะคะเขาตัวนี้มันจะมีแบบพิเศษแบบใหม่ออกมาที่มันอาจจะมีแบบควันน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะสัมผัสเนื้อได้น้อยลงหน่อยอะไรเงี้ยก็จะทำให้เราช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งได้ด้วยค่ะแต่อย่างที่พี่วิวบอกเมื่อกี้เนาะดีที่สุดก็คือเลี่ยงดีกว่าอาจจะเป็นแบบพวกต้มชาบูแทนอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเหมาะกว่าคือถ้าเรามีวิถีชีวิตที่อยู่คนเดียวอย่างเงี้ยเราคงเลี่ยงได้วิถีชีวิตที่มีเพื่อนเยอะอาจจะเลี่ยงยากแต่ก็เปลี่ยนร้านได้เปลี่ยนร้านได้โอเคพี่มิวคะแล้วก็นอกจากเรื่องของปิ้งย่างแล้วเนี่ยมันมีอะไรไหมเคล็ดลับอะไรไหมที่เราสามารถกินเพื่อทำให้เราเนี่ยห่างไกลจากมะเร็งได้อะคะคือเรื่องเนี้ยพูดกันเยอะมากแล้วมันแบบไม่รู้มันจับต้องได้จริงหรือเปล่าใช่ไหมคือมันอาจจะมีหลายทฤษฎีมากหลายเล่มหลายตำรานะแต่ว่าถ้าสำหรับมะเร็งเลยนะถ้าคนไข้เข้ามาถามพี่ก็ตอบว่ากินอาหารแบบสมดุลภาษาอังกฤษก็คือ balance diet คือคุณอย่าหนักไปทางใดทางหนึ่งอันนี้ข้อที่1สำคัญมากเป็นบาลานซ์คือสมดุลอันที่2คือกินอาหารจริงๆกินอาหารที่ปู่ย่าตายายกินนะคะเพราะในยุคปัจจุบันเราเอื้อมหยิบอาหารแปรรูปหรือแปรรูปสูงได้ง่ายมากคือเพราะฉะนั้นคือกินอาหารจริงๆเขาเรียกโฮลฟู้ดนะคะเนาะอันที่3ก็คือเลี่ยงอาหารแปรรูปสูงแปรรูปเนี่ยอาจจะยังพอใช้ได้แปรรูปสูง ultra processed food อย่างเงี้ยคืออันเนี้ยมันไม่มีประโยชน์เท่าไหร่แล้วมันก็ยังเกิดโทษกับเราด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าลักษณะของมันคือเฉพาะเลยแต่งสีแต่งกลิ่นใช่ไหมใส่วัตถุกันเสียมีรสหวานเพื่อให้สมองเรารู้สึกชอบอะไรเงี้ยแล้วก็กินเยอะมันจะกินได้เยอะเพราะมันติดแล้วก็ไฟเบอร์มันก็ต่ำค่ะคราวนี้พี่ขอแทรกนิดนึงค่ะว่าไออาหารแปรรูปสูงเนี่ยมันเป็นพวกไหนบ้างคะคนฟังอาจจะไม่ค่อยเข้าใจนิดนึงมันอาจจะบาดใจนิดนึงนะเพราะเราจะกินอยู่ ก็อย่างเช่นเค้กใช่เค้กใช่ไหมแปรรูปกันจัดเลยมันฝรั่งทอดใช่ไหมคุกกี้หรือแบบอาหารที่มีลักษณะเป็นเส้นแล้วต้องเอาไปต้มในน้ำบะหมี่สำเร็จรูปใช่ไหมคะประมาณนั้นใช่พวกนี้ก็คือว่าไฟเบอร์เขาน้อยแล้วก็มันอิ่มท้องก็จริงแต่มันไม่มีสารอาหารอะไรเลยแล้วก็ลักษณะของวัสดุที่มาจากอุตสาหกรรมที่เติมลงไปเพื่อให้เรารู้สึกอร่อยแล้วเราติดอันเนี้ยมีความเสี่ยงต่อการอักเสบเรื้อรังซึ่งมันตรงกับที่หมอเอมมี่พูดเมื่อกี้ว่าการเกิดมะเร็งเนี่ยพื้นฐานของมันมาจากการอักเสบเรื้อรังนี่คือหลักๆส่วนหนึ่งเลยเหมือนแผลที่ไม่เคยหายค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อมันอักเสบไปเรื่อยๆมันเซลล์ตรงนั้นนะคะมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นถ้าพูดว่าอาหารเนี่ยอันแรกเลยคือเซลล์ลำไส้เราหลังจากนั้นก็คือเซลล์ตับของเราเพราะว่าจากลำไส้มันก็ไปสู่ตับใช่ไหมคะแล้วก็เข้าสู่ร่างกายของเรามันก็จะไปทั่วๆมันทำให้เหมือนกับว่าร่างกายเราอักเสบแล้วเราพร้อมที่จะเป็นมะเร็งก็คือเมื่อกี้ที่มิวบอกคือกินอาหารให้บาลานซ์นะถูกไหมคะกินอาหารจริงๆนะถึงว่าดูรู้ว่ามันเป็นอะไรใช่ไหมคะ3เรียกอาหารที่แปรรูปสูงแล้วมีข้อ4ข้อ5ไหมคะถ้าทำ3ข้อนี้ได้ก็ถือว่าผ่านมาแล้วขั้นตอนหนึ่งสเต็ปแรกเลยนะเพราะว่าเอาจริงๆในชีวิตของเราจริงๆอ่ะถ้าจะกินแบบเฮลตี้จริงๆอ่ะจากคนที่ไม่เฮลตี้มากินเฮลตี้นะ
เอาจริงคือค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันนะมันใช้ความพยายามค่อนข้างสูงแล้วก็ต้องมีวินัยค่อนข้างมากอะไรอย่างเงี้ยมันต้องไปเลือกวัตถุดิบเองเพื่อมาปรุงอาหารเองเนาะแล้วก็ต้องปรุงด้วยวิธีที่ถูกต้องเช่นความร้อนต่ำเป็นต้มเป็นนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะอาหารก็จะซ้ำๆเดิมๆแต่พอคุณอยู่ในโลกของอาหารสุขภาพดีไปสักพักนึงอ่ะจะเริ่มชินแล้วจะเริ่มรู้ว่าคุณจะไปหาซื้ออะไรได้ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วลิ้นของคุณสมองของคุณก็จะเปลี่ยนอันนี้ก็คือคำแนะนำจริงๆว่าข้อ1ข้อ2ข้อ3อันนี้ก็คือร่างกายก็ดีขึ้นเยอะแล้วค่ะส่วนข้อ4คือจะไปเป็นสุขภาพดีจะไปเลือกที่ไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยก็ต้องบอกว่าใช้ความพยายามเหมือนการออกกำลังกายเลย ใช้ความพยายามจริง อย่างเช่นตัวเองอย่างเงี้ยเนาะคือเมื่อก่อนเราก็รู้ว่าแบบต้องกินไฟเบอร์สูงเราก็ไม่รู้หรอกว่าสูงเท่าไหร่แล้วเราก็รู้สึกว่ากินแบบนี้เราก็ขับถ่ายปกติแต่พอกินพยายามกินผักและผลไม้ให้ได้5-6 ฝ่ามื้อต่อวันลำไส้มันก็จะเปลี่ยนแล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้โหถ้าเราต้องพยายามขนาดเนี้ยทุกวันแล้วมันถึงจะเกิดผลดีคนไข้จะทำได้จริงไหมเพราะฉะนั้นก็คือจะบอกคนไข้ว่ามันเกิดขึ้นได้จริงแต่คุณก็ต้องใช้ความพยายามเพราะว่าเราก็ยังรู้สึกว่ามันต้องพยายามจริงๆอันนี้เอมี่เห็นด้วยมากๆค่ะว่า1เราไม่ว่าจะทำอะไรมันก็ต้องใส่ใจเนาะแล้วก็มีความพยายามค่อนข้างเยอะ2ที่ไม่คิดว่าสำคัญมากก็คือความต่อเนื่องเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคนเราอะค่ะคิดว่าทำแรกๆจะมีแรงฟิตไงแรงฮึดในการทำใช่ไหมถ้าทำไปสักพักก็จะรู้สึกว่าเบื่อแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้กินของที่เราอยากจะกินแล้วใช่ไหมว่าความพยายามแล้วก็ความอดทนกับความต่อเนื่องเนี่ยสำคัญมากค่ะเพราะว่าอาหารแปรรูปสูงมันติดน่ะมันเขาทำมาดีจริงๆอ่ะเขาทำมาถูกต้องเลยทำให้เราติดแล้วมันก็ติดจริงๆฉะนั้นก็คือแค่เลี่ยงตรงนี้ได้ก็อาจจะช่วยได้เยอะแล้วถูกไหมคะเยอะมากคือ3ข้อแรกนี่ถือว่าลำไส้ก็จะดีเยอะมากค่ะพี่พอมีคำแนะนำสั้นๆไหมคะว่าเราจะดูแลตัวเองยังไงถ้าเราไม่อยากเป็นมะเร็งค่ะจริงๆมะเร็งมันก็เกิดขึ้นในร่างกายของมนุษย์ซึ่งมนุษย์เนี่ยก็มีแค่กินอยู่หลับนอนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะซึ่งเรื่องการรับประทานอาหารก็พูดไปคร่าวๆแล้วแต่จริงๆมันจะมีรายละเอียดเยอะกว่านี้เนาะแล้วก็เรื่องของสารพิษที่มาในสิ่งแวดล้อมแล้วก็พูดไปหลายอย่างแล้วในส่วนอื่นๆที่คนไข้สามารถหรือคนที่ยังไม่ป่วยแล้วกันเนาะควรดูแลก็จริงๆถ้าเป็นคำแนะนำของพี่จะเริ่มจากการนอนเพราะว่าถ้านอนได้ดีมันจะเป็นจุดสตาร์ทของทุกอย่างซึ่งคนปัจจุบันก็คือนอนผิดเพี้ยนไปจากธรรมชาติที่มนุษย์ควรจะนอนเยอะเพราะเราก็อาจจะตามคอมเมนต์ใน Facebook ยังไม่หลับไม่นอนข่าวลง5 ทุ่มแล้วก็ยังจะต้องตามหาคำตอบกันต่อไปใช่ไหมคะซึ่งอันเนี้ยมันก็ต้องกลับมาเริ่มตรงนี้ก่อนการนอนซึ่งต้องใช้ AI ให้เป็นประโยชน์นะคะว่านอนยังไงถึงจะมีสุขภาพที่ดีแต่พี่เน้นว่าการนอนต้องดีอันที่2อาจารย์พี่ก็จะสอนว่านอนและการขับถ่ายการขับถ่ายจะต้องดีเนาะขับถ่ายออกมาเป็นลำสวยไม่ใช่เป็นก้อนแข็งๆหรือต้องเบ่งเยอะแล้วต้องถ่ายทุกวันอาจจะวันได้ตั้งแต่ 1-3 รอบเพราะว่าลำไส้เราค่อนข้างยาว2 อย่างนี้เป็น2 อย่างแรกที่ต้องทำให้ดีส่วนเรื่องของการออกกำลังกายปัจจุบันก็คือโซเชียลช่วยได้เยอะนี่ประโยชน์ของโซเชียลก็คือว่าไอดอลหรือว่าคนที่เขาทำได้จริงอ่ะเขาทำให้เราเห็นแล้วว่าการออกกำลังกายที่ดีทำให้สุขภาพของเขาดีขึ้นอย่างเช่นดาราหลายๆคนเขาก็มาให้สัมภาษณ์ว่าเขาเคยป่วยใช่ไหมพอออกกำลังกายเขาก็แข็งแรงขึ้นฉะนั้นนี่มันพิสูจน์แล้วว่าการออกกำลังกายมันทำให้สุขภาพเราฟื้นตัวกลับมาซึ่งหลังจากการนอนการขับถ่ายการออกกำลังกายใช่ไหมก็จะมีเรื่องของความเครียดซึ่งคงแก้ไม่ได้ถ้าเราไม่ได้ตระหนักเองใช่ไหมคะอันสุดท้ายก็เกี่ยวกับความสัมพันธ์ในครอบครัวซึ่งก็จะเกี่ยวกับความเครียดอยู่ดีซึ่งก็พยายามเข้าใจกันให้มากขึ้นก็จะลดความขัดแย้งเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นก็จะลดความขัดแย้งได้ถ้าสำหรับพี่เนี่ยพี่หันมาสนใจด้านสุขภาพก็เพราะว่าอันที่1เกี่ยวกับคนไข้ของเราด้วยและอันที่2ก็คือเรารู้สึกว่าพอผู้หญิงเริ่มอายุเกิน35 ปีทุกอย่างไม่เหมือนเดิมความคิดความจำอะไรอย่างเงี้ยมันเปลี่ยนไปแล้วเหมือนแบบว่าเราไม่ค่อยมีแรงแต่พอเราปรับการรับประทานการออกกำลังกายการนอนให้มันเข้าที่เข้าทางมากขึ้นเรากลับพบว่าเราไม่ได้ต้องเสียเงินอะไรแค่เราเปลี่ยนวิถีชีวิต
เราก็ได้ความรู้สึกที่เหมือนเราอายุ30หรือก่อนกลับมาโดยที่มันกลับมาได้จริงแฮะอะไรอย่างเงี้ยหรืออย่างพี่เป็นแบบว่าผิวหนังอักเสบเรื้อรังมาก่อนใช่ไหมแต่พี่ก็คือพยายามมากที่จะไม่ใช้สเตียรอยด์คือไม่ใช้สุดท้ายก็ไม่ได้ใช้นะแล้วก็จากความรู้ในปัจจุบันที่เกี่ยวกับว่าภูมิแพ้อาหารแฝงใช่ไหมกับการรับประทานที่ผิดวิธีอาจจะส่งผลทำให้เกิดการอักเสบในลำไส้แล้วมาแสดงที่ผิวหนังได้พี่ก็คือพยายามปรับอาหารเลี่ยงอาหารที่เราน่าจะแพ้แฝงใช่ไหมสุดท้ายก็คือภาวะผิวหนังอักเสบเรื้อรังมันก็หายไปได้เองโดยที่เราไม่ได้ใช้สเตียรอยด์เลยซึ่งอันเนี้ยก็คือพิสูจน์แล้วว่าการมีวิถีชีวิตที่ดีทำให้เราสามารถเลี่ยงการเจ็บป่วยหรือการใช้ยาได้คืออาจจะเป็นหมอที่พยายามใช้ยาน้อยค่ะจริงๆก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วนะคะ เพราะว่ายานี่เรารู้อยู่แล้วว่ามันมีทั้งข้อดีและข้อไม่ดีเพราะว่ายาอาจจะช่วยเราได้ก็จริงอย่างสเตียรอยด์เนี่ยช่วยลดการอักเสบได้ดีมากๆแต่ว่า side effect ของมันค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นการกดภูมิไม่ว่าจะทำให้เราบวมง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วฉันเอมี่ก็ค่อนข้างเห็นด้วยมากๆเลยค่ะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการดูแลวิถีชีวิตของเรานะคะไลฟ์สไตล์ของเราให้ดีเนี่ยเป็นการป้องกันแล้วก็ลดความเสี่ยงของการเกิดเป็นมะเร็งได้ดีที่สุดค่ะและนี่คือ Doctor's Talk Podcast ที่หมอและผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจะมาคุยประเด็นเรื่องสุขภาพต่างๆถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้ฝากกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ